อีกหนึ่งเรื่องที่กำลังถูกจับตามองและเกิดคำถามนะคะก็คือกรณีการคัดเลือกผู้ตรวจการเลือกตั้ง616 คนโดยคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ชุดปัจจุบันและกรณีที่สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติพยายามที่จะเสนอให้แก้ไขกฎหมายในเรื่องเกี่ยวข้องกับการคัดเลือกผู้ตรวจการเลือกตั้งกำลังถูกมองโดยมีข้อครหาตามมาว่าดูเหมือนจะเป็นความพยายามร่วมที่จะให้ส่งผลต่อการเลือกตั้งและดูแล้วคล้ายๆกับจะเห็นสัญญาณว่านายกรัฐมนตรีก็จะเห็นชอบด้วยนะคะติดตามรายงานจากคุณยานีไหว้ครูค่ะครับวันนี้ต้องให้เกียรติกับกกต.ใหม่ด้วยเพราะจะต้องเป็นคนที่ทำงานต่อไปนะกรรมการกกต.เก่าก็ต้องส่งมอบหน้าที่นะเพราะฉะนั้นก็ต้องให้สองคณะมีการพูดคุยหารือกันว่าจะทำยังไงนะครับต้องให้เกียรติกกต.ชุดใหม่ที่จะมาเป็นผู้ทำงานด้วยถ้าจะตีความถ้อยแถลงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็น่าจะระบุได้ว่านี่คือสัญญาณสนับสนุนให้สมาชิกสนช.เดินหน้าแก้พรบประกอบรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายลูกว่าด้วยกกต.นั่นเพราะการให้เกียรติอาจหมายถึงกกต.ใหม่ควรมีส่วนร่วมในการคัดเลือกผู้ตรวจการเลือกตั้งทั้ง616 คนแทนที่จะเป็นการตัดสินใจของกกต.ชุดปัจจุบันเท่านั้นสอดรับกับการเสนอแก้กฎหมายซึ่งสาระสำคัญคือการกำหนดคณะกรรมการคัดเลือกให้ชัดเจนขึ้นและการให้ผู้ตรวจการเลือกตั้งชุดที่กกต.เดิมแต่งตั้งไว้สิ้นสุดหน้าที่ลงแต่ก็อาจเป็นไปได้ว่าการแก้กฎหมายหรือการเปลี่ยนแปลงผู้ตรวจการเลือกตั้งควรเป็นความเห็นร่วมกันแทนที่จะเป็นปฏิกิริยาที่ส่อเข้าถึงความขัดแย้งและความไม่ไว้วางใจเป็นเหตุให้ประธานกรท.กล่าวย้ำถึงกระบวนการพื้นฐานที่สนช.ต้องรับฟังความเห็นกกต.ด้วยมันปกติเราก็ต้องถามเขาเหมือนกันเพราะขนาดตอนที่เราร่างเองกรท.ร่างเราก็ยังต้องเอาเขาเป็นหลักเพราะเขาจะมีพื้นฐานประสบการณ์ดีกว่าเขารู้ว่าเขาจะต้องทำอะไรยังไงเพราะนั้นถ้าไม่ฟังเขาเลยก็ไม่ได้เว้นแต่ในทางทฤษฎีอะไรที่มันคิดเห็นไม่ตรงกันก็มานั่งเถียงกันได้กรณีผู้ตรวจการเลือกตั้งรวม616 คนเพื่อปฏิบัติหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้งโดยเฉพาะการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นตามรถแมพคสช.นั้นจนถึงขณะนี้กกต.ยังคงย้ำในการเดินหน้าเตรียมความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งและชี้ไปที่เงื่อนไขของข้อกฎหมายแต่สมาชิกสนช.ยืนยันที่จะเสนอแก้กฎหมายเพื่อเริ่มกระบวนการใหม่โดยย้ำไปที่หลักการบริหารจัดการเลือกตั้งซึ่งนอกจากจะสะท้อนมุมมองที่ต่างกันแล้วอาจต้องชั่งน้ำหนักกับคำปฏิเสธที่ว่าไม่ได้คิดล้มล้างไม่ได้หวังผลทางการเมืองและไม่มีเจตนาให้กระทบรถแมพทั้งจากรัฐบาลจากสนช.และจากกรท.หรือแม้แต่จากกกต.เองก็ตาม